สวัสดีครับผมบก.หนวดวันนี้จะมาแนะนำของเล่นที่กำลังได้รับความนิยมอยู่นะเขาเรียกสปินเนอร์หรืออะไรวงล้อมหาสนุกนะฮะตัวนี้มันตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากเลยไปที่ไหนก็จะเห็นเด็กเล่นวัยรุ่นเล่นว่าเพื่อนมีคนแก่แอบเล่นก็ได้สินค้าตัวนี้มีหลายราคาเริ่มตั้งแต่หลัก10 บาทก็จะเป็นลักษณะเป็นพลาสติกแอปขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นใส่กล่องอย่างเงี้ยก็อาจจะใกล้ๆประมาณเกือบ100 หรือ100แอปขึ้นไปก็จะเป็นพวกแบบนี้ครับใส่กล่องเหล็กดูดีมีราคาหน่อยวัสดุก็ดีกว่าถามว่าวิธีเล่นทำยังไงก็แค่เห็นแค่จับเฉยๆแล้วก็หมุนแล้วมันได้อะไรนะครับก็ให้ลองดูบางทีมันเป็นลักษณะเหมือนกับฝึกเห็นว่าเป็นของเล่นที่ผู้ปกครองเนี่ยสนับสนุนให้เด็กเล่นนะเพราะว่ามันเป็นเขาบอกเหมือนกับฝึกสมาธิให้เด็กมีสมาธิแล้วก็รู้จักสนใจได้บริหารกล้ามเนื้อถ้าเรามีหลายอันอย่างตัวนี้มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นกล้ามปูเล่นไปแล้วทีแบบจับ2 ด้านแล้วก็มีเลี้ยงไว้ก็ได้ถ้าอันนี้ดีหน่อยมันก็ลักษณะแบบว่าเป็นแบบนี้ฮะตัวนี้เป็นอลูมิเนียมราคาก็100 อัพอะครับตัวนี้สึกนี่อันนี้ฮะมันจะนิ่งบาลานซ์จะดีกว่าปั่นนานกว่าเหมาะสำหรับแบบลองพวกเด็กที่แบบว่าให้เขาฝึกสมาธิบางทีแบบว่าบางอย่างใครพวกอยู่ไม่สุกอะมืออยู่ไม่สุกแล้วก็ลองเล่นพวกนี้ดูถามว่ามันจะปฏิปัญญาไหมอันนี้ต้องแล้วแต่วิจารณญาณนะครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนข้างเปลี่ยนสีนี้ได้เปลี่ยนมือเล่นทีนึง2 ข้างหรือหลายอันดูลองดูนะครับเพราะว่ากำลังคิดกันอยู่ถ้าใครสนใจที่สำคัญคือปัญหาที่ได้ง่ายมากเลยหน้าโรงเรียนมีแน่นอนถ้าอยากได้ถูกๆหลายๆอย่างก็ลองไปที่ห้างเมกาดูก็ได้หรือว่าตามพวกตลาดนัดเนี่ยผมว่าเชื่อก็ต้องมีมาขายแล้วครับลองดูนะครับบางทีอาจจะเป็นของสะสมอีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีหลายรุ่นมากเลยที่เอามาให้ดูเนี่ยมีแค่ส่วนหนึ่งนั่นเองส่วนรายละเอียดบางทีเห็นว่าในหนังสือฮอบบี้ทอยเล่มใหม่ก็ลงนะลองไปหาดูนะครับวันนี้หมดแค่นี้นะครับสวัสดีครับแถมท้ายนิดนึงนะครับไอ้ตัวนี้บางทีก็ทำออกมาเป็นลักษณะเหมือนกงจักรวิธีเล่นก็คือเนี่ยอย่างนี้ถูกต้องคือเราพยายามเล่นแค่ปั่นเฉยๆไม่ใช่เอาไปปาเงี้ยมันไม่ได้มันอันตรายนะครับอย่างเงี้ยเป็นเหล็กเงี้ยเราก็ไม่ควรจะมาเล่นแบบว่าปั่นแล้วเคลื่อนไปมันก็ไม่ได้นะครับมันอันตรายแล้วเนี่ยมันมีส่วนคมบางที่บางโรงเรียนตอนนี้เขาห้ามนำเข้าแล้วห้ามเด็กพกไปเล่นเพราะว่าบางทีมันเล่นปั่นอยู่อาจจะหล่นลงมาจากชั้น2ตกใส่หัวเพื่อนก็ได้คือเราต้องคือของเขาให้เล่นแบบนี้แค่อยู่กับมืออาจจะเปลี่ยนนิ้วหรืออะไรพวกนี้ไปเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ค่อยจับพวกนี้ไปเรื่อยๆหรือเป็นการบริหารนี้ผมว่าอย่างนี้ถูกต้องแล้วอย่าไปพลิกแพลงเกินไปนะครับเพราะว่ามันอันตรายเหมือนสมัยก่อนที่เป็นลูกข่างเนี่ยที่เขาพัฒนาไปเป็นกงจักรเลยนะมันอันตรายเกินไปถ้าผู้ปกครองดูอยู่ก็ดูบุตรหลานด้วยน้องๆที่ดูอยู่ก็เล่นให้มันถูกทางนะครับเราอย่าพลิกแพลงให้มากนะเพราะว่าของถ้ามันเล่นผิดประเภทแล้วเนี่ยมันก็ผิดจุดมุ่งหมายสุดท้ายมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามีแต่โทษนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับแค่นี้ครับ